ของผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดความมันเต็มรูปแบบ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับต้นผู้โดยสารอีกเช่นเคยครับวันนี้สิมาเก็บงานส่งลูกค้าครับผมจะเป็นเปิ้นไว้ครับนี่ครับเปิ้นไว้นี่ผมก็เฮ็ดด้วยครับจะเป็นขั้นสนุกเป็นไผ่ใหญ่ครับหรือเป็นไผ่สีสุกบานเท่าแหละครับความยาวของขั้นนี่อยู่150 เซนครับเปิ้นนี่อยู่9 กรัมครับผมพอดีที่มาเก็บงานให้ลูกค้าทางสารคามครับผมเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับกลัวต้นคนอีสานที่ส่งได้ก็คือเก็บงานให้ละเอียดครับโมเมนว่าที่หวนส่งไปรวดมันกับโมเมนนะครับพี่น้องเพราะว่าพ่อต้องเฮ็ดเอาใจลูกค้าเนี่ยครับผมถ้าเขามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์และอย่าลืมกดติดตามให้ต้นคนอีสานและอย่าลืมเขาไปกดติดตามแฟนเพจ Facebook ว่าจุฬาสิงห์อุบลแล้วก็เขาไปร่วมเป็นคล้ายๆว่าชมรมนะครับพี่น้องชมรมทีมงานว่าวสิ่งอุบลครับผมจะเป็นของผมนี่ครับเป็นคนดูแลครับผมกาทักทายเขามาได้ครับผมพี่น้องเดี๋ยวมาถ่ายชมกันเลยครับกว่าต้นคนอีสานจะส่งงานได้ครับไอ้บางคนว่าซื้อราคาแพงแท้บางคนว่ากับโมแพงนะครับกับสมเหตุสมผลคือราคานี่คือมาเบิ่งหรอครับว่าก็ผมสิส่งงานได้ผมสิเก็บงานละเอียดทำไหนแล้วก็ผมจะบ่เฮ็ดคือคนอื่นครับผมจะเก็บงานทุกรายละเอียดครับผมถึงผมจะเฮ็ดราคาบ่สูงครับราคาบ่แพงราคาจับต้องได้แต่ผมสิเฮ็ดงานละเอียดครับผมบ่แม่นว่าได้เสียงแล้วได้เสียงตามต้องการแล้วสิเศร้าบ่ครับมันบ่แม่นไอ้ของผมนะครับพี่น้องถ้าใครสนใจก็โทรมาสอบถามผมจีปักบุตรทิมเบอร์โทรไว้ใต้ด้านล่างคลิปนะครับพี่น้องแล้วก็แฟนไอ้ใครอยากได้วาวหรืออยากได้ธนูเปิ้นพลาสติกหัวหวายเปิ้นไว้นี่เหลือเปิ้นเดียวครับผมนี่ครับเปิ้นทุกท่ายแหละครับพอดีน้องเพิ่นทั้งสารคามเพิ่นจะเอาไปใจวาวจุฬาเพิ่นครับนี่ครับพร้อมส่งว่าสิส่งให้เพิ่นมื้อนี้ครับช่วงบ่ายๆครับผมมาถ่าชมกันเลยครับว่าสิเก็บงานแนวไหนครับผมนี่ครับข้าธนูเนี่ยเก็บรายละเอียดนี่ครับกระดาษทรายครับเบอร์พันเก็บรายละเอียดสุดท้ายเบอร์พันเบอร์500กระดาษทรายหยาบครับผมเตรียมสร้างวาล์วทุกคนก็ต้องมีครับก่อนอื่นผมก็จะเปลี่ยนเข้าให้นอกขึ้นใหม่เพราะว่าสนูใบนี้ใส่วาล์วจุฬาผมมาแล้วเข้าบ่ขาดแต่ผมสิเปลี่ยนให้น้องเข้าใหม่ครับผมนี่แหละครับการเก็บงานครับผมอันนี้จะเป็นได้ไนลอนขาวครับเบอร์12ครับผมขี้ออกครับขี้ออกมันจะได้3 เซนครับทบกันแล้วมันจะได้6ครับผมเพราะว่าเป็นอย่างเข้ามันซื้อบ่ค่อยขาดเพราะว่าเปิดมันหน่อยครับแล้วก็มันสั่นนี่ครับพี่น้องขี้ออกมาจะเป็นประมาณนี้นะครับมื้อนี้ผมมีขาตั้งกล้องครับพี่น้องแล้วก็บ่ต้องย่านเด้อครับว่าสิบ่ส่งเอาสิบ่ส่งของให้ครับคือโอนเงินมาส่งของให้ทันทีครับแล้วก็ถ้าบ่มั่นใจในฝีมือหรือการเฮ็ดลองสั่งไปเบิ่งครับแล้วก็ไปเบิ่งรายละเอียดเบิ่งถ้าเบิ่งแนวนี้มันบ่ฮู้ดอกว่ารายละเอียดของการเฮ็ดจะรู้ว่าแล้วเฮ็ดหยังมันบ่เห็นดอกนี่ครับมันบ่เห็นดอกต้องสั่งไปครับต้องสั่งไปเห็นก็จุฬาก็สามารถสั่งได้เด้อครับพี่น้องน้องๆคนใดที่อยากหูเกี่ยวกับก็ทักมาถามสอบถามได้ครับผมมีกักครับสอบถามในทุกเรื่องครับนอกจากเรื่องยืมเงินเป็นบ่พ่อเขาไอ้มือได้ออกแล้วครับเขาก็มาสอดใส่เข็มครับนี่ครับพี่น้องสอดใส่เข็มเลยครับผมนี่จะใส่3 เซนครับแล้วกระทบกันมันจะได้6ครับผมมาครับพี่น้องพอเขาสอดใส่ได้แล้วใส่เข็มแล้วครับเขาก็มาสอดใส่
มองหูเปิ่นสนุกเลยครับนี่ครับจะเป็นประมาณนี้ครับดูดลงมาครับดูดลงมาพี่น้องนี่ครับแล้วก็เฮ็ดให้มันเข้าร่องหัวมันแล้วก็มัดเลยครับนี่ครับพี่น้องเข้ากับมาเก็บปลายมันครับเข้ากับมาขอดครับนี่ครับขอดจะได้ประมาณนี้นะครับมาเฮ็ดการที่2เลยครับพี่น้องเพื่อสิได้ขายเนาะพี่น้องบ่แม่นเฮ็ดง่ายๆเด้อครับนี่ได้แล้วครับก็เอาไฟลดปลายครับผมไฟเก็บปลายครับนี่ครับเดี๋ยวเอามามัดใส่ขั้นครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องจะเป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวแหละครับเข้ากับมาใส่ขั้นครับนี่ครับเอามาใส่ขั้นครับพี่น้องระยะห่างของเข้าขั้นนี่ครับเข้าตัวนู่นนี่ให้มันซ้ำกัน2 หางครับผมนี่ครับพี่น้องก็ได้จับได้ประมาณนี้นะครับเก่งให้2 ข้างให้มันซ้ำกันครับกระดาษทรายลูกเบอร์พันลูกทิ้งไว้ครับเนี่ยแหละครับพี่น้องมาถามฟังเสียงกันเลยครับว่าเสียงมันจะเป็นยังไงครับเร็วพี่น้องมาถามฟังเสียงกันเลยครับว่าเสียงมันสีดังแนวไหนครับสีแสบดักวะครับนี่ครับพี่น้องก็ได้ยินเสียงกันไปแล้วเป็นยังไงครับกพอฟังไหนนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะมาถ่ายตอนผมแพ็คของให้ลูกค้าครับผมว่าจะเป็นแนวไหนถ้าใครอยากได้ก็สนใจโทรสอบถามต้นคนอีสานได้ด้วยครับหรือถ้าทักมาเฟซบุ๊กส่วนตัวก็ได้ครับหรือแฟนเพจเฟซบุ๊กพอจุฬาสิ่งอุบลได้เลยครับเดี๋ยวไปชมการแพ็คของส่งได้เลยครับผมมาครับพี่น้องเข้ากับมาแพ็คของครับที่นี่นี่ครับพอ PVC ครับผมแล้วก็เทปครับนี่ครับพี่น้องเข้ากับติดเปิ่นก่อนครับครับจะได้ประมาณนี้ครับพี่น้องนี่ครับแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเก็บตัวนี้ไหมครับนี่ของพ่อถึงไว้นั่งครับเพราะว่าพอมันเปียกนะครับของพ่อถึงไว้นั่งครับผมครับเดี๋ยวแล้วครับพี่น้องมาถาเอาใส่ทอครับผม